สวัสดีเพื่อนๆชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการอัปเกรด Proxmox เวอร์ชัน 7.4 เป็นเวอร์ชัน 8.0 เชื่อว่าหลายคนคงสนใจหัวข้อนี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจากการที่ผมเก็บข้อมูลมามีพวกเราจำนวนมากขึ้นนะครับคนไทยและต่างประเทศมีการใช้ Proxmox มากขึ้นและตัว Proxmox เองเนี่ยผมก็ยอมรับเหมือนกันว่าเฮ้ยเขามีการอัปเกรดหรือการปรับปรุงพัฒนา Proxmox อย่างต่อเนื่องนะครับรถแมปการพัฒนาเขามีอย่างชัดเจนไม่ใช่มีแค่ Proxmox ซึ่งเป็น virtualization environment เขายังพัฒนาเรื่อง backup ของ Proxmox เองนะควบคู่กันไปเลยดังนั้นเนี่ยเขามีทั้ง backup เขามีทั้ง solution ที่เป็น Proxmox นะครับพอเราใช้งานและมันเสถียรนะครับและที่สำคัญมันฟรีถ้าเราไม่ซื้อ subscription หรือซื้อ support เพิ่มมันก็ฟรีนะครับแลกมาด้วยการที่เราทุ่มเททดลองทดสอบจนกระทั่งมีความรู้และ handle มันได้อันนั้นก็ถือว่าเป็นคุณค่าของเราต่อองค์กรของเรานะครับแต่ถ้าเราอยากจะซื้ออัปเกรดที่เป็น enterprise upgrade ก็สามารถที่จะซื้อบนเว็บ Proxmox ได้อย่างผมเองผมก็ deliver ให้ลูกค้าผมอยู่ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับจะมี remote support ก็มีเงื่อนไขแล้วแต่ว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับไฮไลท์ก็คือว่าปกติแล้วเวลาเราใช้ Proxmox เวอร์ชัน 7.4 มีเวอร์ชัน 8 ขึ้นมาเราคงไม่ไปลงใหม่ถูกไหมเราคงไม่ลงใหม่เราคงต้องอัปเกรดก่อนดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะต้องอัปเกรดระบบของเราจาก Proxmox 7.4 เป็น 8.0 ขั้นตอนสเต็ปมันเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้แหละจะทำให้ดูนะครับจะทำให้ดูนะพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาและก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเช่นเคยถ้าพวกเราใช้มือถือใช้แท็บเล็ตหรือใช้คอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาที่ช่อง Tech Adopt ฝากพวกเรากด subscriber ช่อง Tech Adopt ด้วยช่อง Tech Adopt ก็เป็นช่องที่เอาความรู้ประสบการณ์มาเล่าและที่สำคัญทำแลบให้ดูความรู้และประสบการณ์ที่มีนั้นมันจะช่วยให้เราเนี่ยทดเวลาไม่ต้องไปลองผิดลองถูกหรือเรามีไกด์ไลน์ให้นะครับแต่ไม่ใช่ช่วย troubleshooting นะครับถามมาได้แต่คงไม่มีเวลามาต่อเชิง troubleshooting แล้วก็การ troubleshooting เป็นงานที่มีมูลค่านะครับแต่อย่างน้อยพวกเราจะได้พื้นฐานความรู้ที่ถูกต้องไปใช้นะถ้าถูกใจว่าพี่รักความรู้ของพี่เนี่ยเอามาให้มันเวิร์กมากพี่รักขอบคุณผมอยากทำบุญร่วมกับพี่อยากจะวิทยาทานร่วมกับพี่รักจอยครับกดจอยเมมเบอร์ตรงนี้เลยนะครับใครป๋ามากก็ VVIP ได้เลยนะครับไม่ได้แพงนะหรือใครอยากจะเป็นสาวก Tech Adopt หรือคนเราเป็นเหล่าแฟนพันธุ์แท้ผมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับตามเนี้ยแบบไหนก็ดีสำหรับพี่รักนะแบบไหนก็ดีนะครับจะขอบคุณมากเลยถ้ากระโดดมาที่ VVIP นะ แซวเล่นนะครับอันนี้ก็ตามจิตศรัทธานะตามจิตศรัทธานะครับก็ขอให้คนที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับรูปหล่อพ่อรวยนะครับนะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จราบรื่นนะครับกำลังสมองตื้อสมองตันอยู่ก็ขอให้สมองโล่งสมองพริ้วสมองแบบเขาเรียกว่าคิดอะไรคิดอ่านเกมอะไรก็การใดก็ตามนะครับก็ขอให้ราบรื่นนะคิดออกหาทางแก้ปัญหาออกนะครับโอเคนะครับท่านที่ซับสไครเบอร์ก็ขอให้ได้อิทธิพลได้บุญกุศลด้วยเช่นกันงั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันครับในแลบของเรานะครับในแลบของเราคือ Proxmox เวอร์ชัน 7.4-3 นะครับ Proxmox เองเขาจะมีการ minor change และก็ major change minor ก็คือ 7.4-3-4-5 ขึ้นไปจนถึง17-18 ถึงจุดหนึ่งเขาจะไม่ minor change แล้วเขาก็จะเป็น major change เป็นเวอร์ชันใหม่เลยอย่างเช่นจาก7มาเป็น8เป็นต้นนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นหน้าจอที่เราใช้งานกันอยู่นะครับขอจิบกาแฟนิดนึงนะก็ให้นึกว่านี่คือสภาพแวดล้อมที่พวกเราเนี่ยครับใช้งานจริงจังนะดังนั้นในความเป็นจริงก็คือเราจะมี Proxmox เวอร์ชัน 7.4-3 อยู่หรือคุณจะขีดแล้วก็แล้วแต่นะที่คุณลงและอัปเดตมันนะครับ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะมี VM Gate อยู่นะครับคุณจะมี Virtual Machine เต็มไปหมดเลยอาจจะเยอะมากกว่าพี่รักนะครับอาจจะเยอะมากกว่าพี่รักคุณอาจจะใช้งานอย่างจริงจังอาจจะมี10-20เพราะมันเป็น Production Server นะครับจะมีเป็น Production Server นะสิ่งที่คุณจะต้องทำก่อนคือการทำไงฮะเราจะ change ระบบขนาดนี้นะครับถ้าใครมี1โฮสต์2โฮสต์3โฮสต์เป็นคลัสเตอร์นะเขาก็จะมี recommend แนะนำอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะถ้าพวกเราไปเซิร์ชใน Google เองเนี่ยนะครับของ Proxmox เองก็จะไกด์ไลน์ว่าอัปเกรดจาก7ไป8นะครับต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4.8 ข้อนะครับก็ recommend เลยนะว่า backup เนี่ยฮะ ก่อนที่จะทำอะไรกับระบบนะครับ1นะครับแน่นอนว่านะครับในการจะติดตั้งคุณจะทำใหม่สมมุตินะคุณมี Proxmox 7.4 อยู่ถ้าคุณจะทำใหม่นะครับคุณทำไงถ้าคุณไม่อัปเกรดนะครับแต่หัวข้อนี้คืออัปเกรดเนาะคุณก็ต้องทำการอะไรต่อให้คุณจะแบ็กอัพหรืออัปเกรดสิ่งที่คุณจะต้องทำคือแบ็กอัพนี่ครับแบ็กอัพ all VM หรือคอนเทนเนอร์นะเพราะ Proxmox เป็นทั้งได้ทั้ง VM และคอนเทนเนอร์นะครับใส่ external storage นะเพราะว่าเพื่อลดปัญหาหรือความเสี่ยงนะอันนี้พวกเราน่าจะเข้าใจอยู่นะครับคน IT ต้องถ้าคุณจะต้องทำอะไรใดๆก็ตามกับ Virtual Machine นั้นๆนะครับคุณจะอัปเดต Windows คุณจะอัปเดต Patch คุณจะอัปเดต Security ของ Database หรืออะไรก็แล้วแต่ Patch หรืออัปเกรดคุณก็ต้องแบ็กอัพก่อนอยู่แล้วธรรมดาหลักการเดียวกันเลยนะครับคุณก็ทำการแบ็กอัพ VM แบ็กอัพยังไงอันดับแรกคุณก็ต้องมีนะ external storage ก่อนนะครับทำไงฮะ external storage สำหรับเคสเนี้ยก็ผมก็จะไปแอด NFS storage มานะครับ NFS NAS นะผมก็มีตัวเทสอยู่นะครับนะ backup test นะอันนี้ NFS นะคุณก็ต้องไปจัดการ storage ของคุณและ browse NFS เข้ามาหรือจะเป็น SMB อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับแต่เคสนี้ก็สาธิตเป็นแบบตรงนี้เราก็จะได้ external storage จากข้างนอกไม่ได้อยู่บนระบบนี้นะอยู่บนระบบนี้ก็ไม่มีความหมายเนาะพวกเราน่าจะทราบดีเรียบร้อยทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย Proxmox มันก็จะมีแบ็กอัพตรงที่ไปที่ VM Gate นั้นๆใช่ไหมครับแล้วเสร็จปุ๊บคุณก็เลือกแบ็กอัพเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟเวอร์มีแบ็กอัพไหมระดับเซิร์ฟเวอร์ไม่มีนะดังนั้นมันจะเป็น Task by VM นะถ้าคุณไม่มี Job Backup ที่เป็น VM Backup Solution ของ Proxmox นะคุณก็ใช้แบบที่พี่รักทำนี่แหละนะครับ Backup now Backup ไปที่ไหนนะ Local เดี๋ยวขอดูกันนะเมื่อกี้ก็ยังมันยังไม่อัปเดตแล้วรีเฟรชนิดนึงนะแบ็กอัพกลับไปที่ storage ใหม่กลับไปที่ storage ตรงนี้ใหม่กลับมาที่ตรงนี้ใหม่นะอันนี้ remove ไปก่อนเอาเท่าที่ edit ก็ได้นะครับตอนที่คุณ add NAS storage เข้ามาแบบ NFS หรืออะไรก็ตามคุณจะต้องเลือกตรงนี้เพิ่มคือมันคืออันนี้มันคือ disk เฉยๆใช่ไหมครับเนี่ยมันคือ disk เฉยๆเนี่ยผมไม่เอานะผมเลือกที่เป็น vsetdump นะครับหรือ snippet เนี่ยผมเลือก2อย่างนี้นะครับจริงๆมันคือดัมนะเราเอาเดียวก็ได้ snippet ไม่เอาดัมนะเอาดัม vsetdump backup file นะครับแล้วก็โอเคไปเลยโอเคไหมเสร็จปุ๊บเรากลับมาที่ตรง VM Gate นะครับ VM Gate ตรงนี้นะมันน่าจะมีเคยเทส
นะครับเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน remove ไปนะผมไปอัพ now นะครับมันก็จะมาที่นี่เห็นไหมครับมันก็จะมี storage เพิ่มขึ้นมาโอเคไหมแล้วเสร็จปุ๊บอันเนี้ยก็ get name เราอาจจะใส่นะครับ backup before upgrade proxmox 7.4 ขีด3 to 8.x นะกด backup now เลยปั๊บนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการการ backup นะถ้าคุณละเลยขั้นตอนนี้ความเสี่ยงก็จะอยู่ที่พวกเราเองนั่นแหละดังนั้นไม่มีใครทำหรอกครับโดยที่ไม่มีการ backup เนาะผมจะสคริปต์ขั้นตอนนี้แล้วไปทำแลบให้พวกเราดูว่าจะอัปเกรดยังไงนั่นเลยก็ได้แต่ว่าอย่างที่พี่ลักษ์บอกครับในเมื่อจะต้องแนะนำก็ต้องแนะนำวิธีลดความเสี่ยงป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับที่จะเอาไปทำด้วยไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นพอเห็นพี่ลักษ์ทำแล้วเอาไปทำตามโดยเริ่มฉุกคิดว่าต้องแบ็กอัพก่อนอันนี้พอเกิดปัญหามานะครับก็จะมาเดือดร้อนถึงคนที่ทำแลบให้ดูแต่ก็จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับเขาหรอกไม่เกี่ยวกับพี่หรือคุณไปดูคลิปวิดีโอใครคุณก็ต้องมีเบสิกนะครับในการที่มีเบสิกหรือมีมาตรฐานในองค์กรในตัวเราว่าก่อนทำใดๆก็ตามแบ็กอัพก่อนโอเคไหมถ้าคุณมี VM เยอะๆอยากให้มันเร็ว Backup Storage ของคุณก็ต้องเร็วนะครับความสามารถในการเขียนก็ต้องเร็วเพราะมันต้องเขียนลงบน NAS Storage หรือบน Destination Space นะมันต้องนะที่เป็น Backup Space มันต้องเร็วแล้วกันนะถ้าไม่เร็วก็นึกดูว่ามี VM เยอะๆคุณจะต้องใช้เวลามหาศาลขนาดไหนนะครับอันนี้ 99% ละโอเค successful ปิดไปเลยนี่ครับเราก็จะได้แบบนี้นะคุณก็มาใส่โน้ตใส่ protection ใส่อะไรก็ว่านไปป้องกันไว้ protection ก็ป้องกันการลบกันอะไรเงี้ยแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคถ้าคุณมี10 VM คุณก็ไปไล่ทำทีละ VM เก็ตนะพอเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่คุณจะต้องทำเป็น basically แรกๆหลังจากที่คุณใช้ proxmox นั่นก็คือนะยังไม่ต้องทำอะไรหรอก refresh ก่อนนะครับ refresh นะว่า proxmox เนี่ยนะมันจะเป็นยังไงมันจะมีอัปเดตอะไรไหมนะครับอาจจะมี error บ้างเพราะบางอันเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเนี่ยเราไม่ได้ซื้อ enterprise proxmox โอเคปะไม่ได้ซื้อก็ error นะมันก็จะทำการ loading อะไรที่มันจะอัปเกรดนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะถ้าคุณมีเซิร์ฟเวอร์เดียวคงหลีกเลี่ยงดาวน์ไทม์ไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณมีหลายๆเซิร์ฟเวอร์ถ้าคุณมีหลายๆเซิร์ฟเวอร์และคุณเป็นคลัสเตอร์นะครับคุณก็ต้องนะครับอัปเกรด latest version 7.4 ทุกโหนดก่อนถ้าคุณมีเครื่องเดียวจะหลีกเลี่ยงดาวน์ไทม์ไม่ได้คุณก็ต้องแบ็กอัพแล้วแจ้งให้ยูเซอร์ทราบก่อนปกตินะครับเราจะทำเรื่องพวกนี้ตอนเย็นตอนดึกๆอยู่แล้วถ้าคืนวันนั้นดันมีคนมาใช้ก็ต้องแจ้งยูเซอร์ให้หยุดใช้แล้วก็ทำการแบ็กอัพเสร็จปุ๊บก็อัปเดตทุกโหนดของเวอร์ชัน 7.4 นะครับให้เป็นเวอร์ชันใหม่ก่อนให้ได้เวอร์ชันใหม่ก่อนอย่างน้อย 7.4.15 คุณต้องอัปเดตให้ได้อย่างน้อย 7.4.15 คุณถึงจะสามารถที่จะจาก 7.4 เป็น 8 ได้โอเคไหมคุณมี3โหนดคุณก็ migration มันไปโหนดที่2โหนดที่3ทำทีละโหนดก็เวียนกลับไปกลับมานะครับโอเคไหมครับถ้าทำทีละโหนดก็จะได้นะแต่เพื่อให้ชัวร์เพราะสมมติคุณมี3โหนดแล้วมันดันไม่ HA กันหรืออะไรพวกนี้เพราะมันจะเริ่มข้ามเวอร์ชันกันสุดท้ายคุณก็ต้องแพลนดาวน์ไทม์อยู่ดีแต่แบ็กอัพให้มันชัวร์
ถ้าเป็น Hyper Convert กับ SEP นะ Hyper Convert SEP ต้องอัปเกรดอันนี้ SEP Octopus หรือ SEP Pacific Cluster นะ SEP Octopus หรือ SEP Pacific เนี่ย Cluster นั้นเนี่ยให้เป็น SEP เวอร์ชัน 17.2 Quincy ก่อน จากนั้นคุณก็สตาร์ทให้คุณอัปเกรด SEP ก่อนคุณจะไปอัปเกรด PVE ก่อนอัปเกรด SEP ให้เป็นเวอร์ชัน 17.2 Quincy แล้วค่อยไปอัปเกรด Proxmox 7.4 นะครับซึ่งแน่นอนว่า 7.4-15 อย่างน้อยแปลเป็น8นะครับซึ่งเขาก็มีไกด์ไลน์ให้นะถ้าคุณใช้ SEP แบบ Octopus Pacific นะไปเป็น Quincy คุณต้องทำยังไงเนี่ยเขามีไกด์ไลน์นะครับแต่ในแลบนี้เนื่องจากว่าถ้าจะทำทุกอย่างมันก็คงโคตรยากอยู่แล้วนะมันก็ซับซ้อนดังนั้นพวกเราเอาสเต็ปในการที่อัปเกรด Proxmox 7.4 เป็น8ก่อนนะครับโอเคกลับมาตรงนี้ผมก็จะเริ่มต้นอัปเกรดจากตรงนี้ก่อนเบื้องต้นไม่ต้องใช้คอมมานด์อะไรนี่นะขึ้นมาอย่างนี้แล้วคุณก็อัปเกรดนะครับ yes นะอัปเกรดก่อนเดี๋ยวผมเพิ่มความใหญ่โตมโหฬารให้ใหญ่ไปก็ไม่ดีเนาะนะระหว่างนี้เท่าที่ดูนะครับ Proxmox เนี่ยมันก็ยัง VM Gate มันก็ยังคงใช้งานได้ระหว่างนี้นะครับใช้งานได้ปกตินั่นแหละนะแต่ถามว่าต่อให้ใช้งานได้ก็เราทำกลางคืนอยู่แล้วยูเซอร์ไม่ใช้งานนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับพอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแนะนำให้เดี๋ยวผมกลับมานะ refresh มานิดนึงที่โหนดนะครับที่โหนดนะอันนี้ก็อัปเดตให้เป็น last version ก่อนแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือนะถ้าเรารีบูตได้นะใน lab เนี่ยผมจะรีบูตให้ดูเพื่อพวกเราจะได้เห็นว่าโอเคเนี่ยอัปเดตเสร็จควรจะรีบูตไหมจริงๆควรจะรีบูตเพราะว่ามันจะได้ใช้รัดอัปเดตแต่ถ้ายังไม่รีบูตแล้วทำต่อเนื่องได้ไหมทำได้แต่เพื่อมันคือ lab เราจะได้รู้นะก็เดี๋ยวรีบูตให้ดูมันแป๊บเดียวเวลาคุณสั่งรีบูตProxmoxมันจะไปสั่ง VM Gate นะครับ Stop นะสต็อปทั้งหมดแล้วเสร็จปุ๊บมันค่อยจะรีบูตซึ่งดีมากนะครับดีมากก็สรุปว่าอัปเดตเมื่อสักครู่นี้จริงๆไม่ต้องรีบูตก็ได้นะสรุปให้นะไม่ต้องรีบูตก็ได้ยังไม่ถึงขั้นรีบูตเป็นการอัปเดตธรรมดานะครับยังเวอร์ชั่นเช่นเดิมอยู่เลยนะทีนี้พอเรารีบูตมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะทำยังไงต่อเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับในขั้นตอนต่อไปแล้วก็เปิดเชลขึ้นมานะครับเชลอยู่ตรงนี้นะเชลอยู่ตรงนี้นะครับไปที่ nano นะครับ etc นะครับ apt/source list นะครับกด space ได้เลยนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราจะทำการอัปเดตอันใหม่นะเราจะทำการอัปเดตอันใหม่ซึ่งมันจะเป็นถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับมันจะ source list จะต้องเปลี่ยนนะ source list จะต้องเปลี่ยนนะโดยเพิ่มตรงนี้
เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ปึ๊บเดี๋ยวไม่ต้องคอมเมนต์เพิ่มเอาดีกว่านะเพราะมันยังอยู่ในเวอร์ชันเดียวกันอยู่นะเพิ่มดีกว่านะครับขี้เกียจพิมพ์ครับนะ dev http นี่แหละเนี่ย download proxmox debian pve นะใช้ตัวนี้ no subscription โอเคไหมครับ no subscription จริงๆมันคือตรงนี้แหละแล้วก็ /debian/pve นะแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมานะครับ apt get อัปเดตหลังจากที่เพิ่มเข้าไปเช็คหน่อยว่ามีไหมก็มีอยู่นะนี่ได้ไหมจะได้คำสั่งแต่ตัวใหญ่ๆขึ้นต่อมาก็ apt นะครับคำสั่ง apt นะอันนี้เป็น Debian เนาะคนที่อยู่ที่สายเล่นแฮทอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ว่าทำไปทำมามันก็ไม่ได้ยากเลยนะถ้าเข้าใจมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับขีด get เหมือนเดิมเมื่อกี้อัปเดต get อัปเดตใช่ไหมนี่ไม่ใช่ get โทษที get นะ distribute นะตัวทีอัปเกรดขีด up grade นะครับขีด y ปึ๊บใช้คำสั่งนี้นะครับก็เดี๋ยวปล่อยให้นะเข้าไปดึงตัวอัปเกรดอัปเดตนะที่มันอยู่ใน Busier ไม่รู้จะอ่านว่าไง Busier เหรอ /pve no subscription เมื่อกี้ที่แอดเข้าไปคือ no subscription เนี่ยฮะที่แอดเข้ามาเมื่อกี้คือตรงนี้นะไซส์ใหญ่ๆเลยแล้วกันเนี่ยตัวนี้นะครับซัดดิเนี่ยบูซิเย่ใช่ไหมใครจะอ่านยังไงก็แล้วแต่ PVE no subscription นั่นแหละตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับอัปเกรดมันอัปเกรดเรียบร้อยไหมครับเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รีบูตได้เลยนะครับรีบูตได้เลยอันนี้ก็ connection code ไปแล้วนะครับรีบูตเครื่องอยู่นะครับตอนนี้ รีบูตแล้วเรียบร้อยนะรีบูตแล้วเรียบร้อยนะครับก็ผมจะได้เวอร์ชัน 7.4.17 เป็นไงอันนี้ก็เข้าเงื่อนไขที่เขาบอกว่าตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่าจะต้องเป็นเวอร์ชันอะไร 7.4.15 อย่างน้อยหรือก็คือของผมนิวกว่าแต่ที่เขาทำเอกสารก็คือเวอร์ชัน 7.4.17 นั่นเองนะครับตรงนี้นะหลังจากนั้นทำไงโอเคนะครับพอมันมาแบบนี้เราก็สำรวจหน่อยว่าปกติดีนะครับปกติดีเนี่ยตอนนี้ก็นะครับ PVE เวอร์ชัน 5.1 จุดนี่เขาจะมีนะครับแล้วก็ PVE เท่าที PVE Manager เป็น 7.4.17 ก็คือตรงนี้แหละนะโอเคไหมตรงนี้นะพอเสร็จปุ๊บพอได้ 7.4 นะขั้นตอนต่อมาก็ขอเช็คนิดนึงเบื้องต้นว่า repository ตรงนี้มันเป็นยังไงมันมีอัปเดตอะไรไหม
นะมีไหมถ้ามีเราก็อัปเดตแต่การที่เรารีเฟรชตรงนี้และอัปเดตมันจะเป็นการอัปเดตต่อยอดจากเวอร์ชัน 7.4-17 นะถ้ามี 7.4.17-17 และอัปเดตอะไรใหม่ๆฟิกบั๊กนั่นนี่มันก็จะปรากฏตรงนี้แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้แล้วถ้าเราจะขึ้นไปเวอร์ชันใหม่กว่าเราต้องทำอย่างไรเราก็ต้องดูว่าเวอร์ชันใหม่กว่าเนี่ยมันคือเวอร์ชัน8นะเวอร์ชัน8นะครับเวอร์ชันใหม่กว่าคือเวอร์ชัน8พอมาถึงขั้นนี้มันจะมีคำสั่งนะครับที่มันมากับเวอร์ชันพวกนี้เวอร์ชันใหม่นะคือคำสั่ง pve 7 to 8 to ครับ to pve 7 to 8ปุ๊บนะครับมันจะทำการเช็คลิสต์ให้เราเนี่ยมันก็จะสรุปว่าทั้งหมดนะมี32พาร์ท25สคริปต์6 warning 1นะครับ warning 1คืออะไรจริงๆเราขึ้นไปนะเหตุใดจึงไม่เอางี้นะครับ warning 1 warning คืออะไรเนี่ย warning 1 gate detect consider migration stopping นะเขาบอกว่าคุณควรจะ migration ไอ้ VM gate เมื่อกี้นะไปก่อนคุณไม่ควรจะทำในขณะที่มันนะในขณะที่มันออนอยู่นะผมก็จะชัตดาวน์มันไปก่อนเคสนี้ผมจะชัตดาวน์มันไปก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งเราชัตดาวน์หรือจะสต็อปมันนะแต่จริงๆการชัตดาวน์ทุกนะครับมันจะค่อยๆไปไล่ให้ OS ไปปิดมันคือวอร์มนะครับแต่ถ้าสต็อปมันคือเหมือนชักปลั๊กนะครับก็ใช้วิธีการชัตดาวน์มันก็จะไปสั่งตามระบบเพื่อป้องกัน System Corrupt นะทีนี้ก็ กลับมาตรงนี้เช็คอีกทีนึงนะครับก็ไม่มี warning แล้วมีพาร์ทมีสคริปต์6สคริปต์ในที่นี้มันก็คงไม่ได้สำคัญมากเนี่ยครับ not yet upgrade no need to check ก็แสดงว่ามันให้ผ่านแหละตรงนี้นะครับคุณก็มีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่ง pve 7 to 8นะครับ dash full นะมันเป็นการเช็คโอเคนะเช็คทุกอย่างเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เช็คทุกอย่างอันนี้มันก็เช็คเยอะขึ้น full นะครับพอเช็คเรียบร้อยนะได้แบบนี้แหละผลลัพธ์แบบที่พี่รักทำให้ดูเนี่ยแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วโอเคไหมนะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากจะอัปเกรดจากเวอร์ชัน7ไปเป็นเวอร์ชัน8 repository มันจะต่างกันคอนเซปต์ก็นะครับจะต้องเข้าไปเหมือนเดิมนั่นแหละ Nano แล้วแต่ใครจะชอบนะผมชอบ Nano ซึ่งบน Debian มาให้ Nano มามันใช้ง่ายนะใครจะไปถนัดอย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่นนะครับไม่ว่ากันทูตัวนี้นะ etc apt นะครับ slash นะ source read เหมือนเดิมตรงนี้เนี่ยผมจะคอมเมนต์เขาไว้หมดเลยนะจะลบทิ้งก็ได้เพราะมันไม่ได้ใช้ละนะครับเวอร์ชันใหม่มันไม่ใช่บูซิเย่เวอร์ชันใหม่มันจะเป็นบุ๊กวอร์มนะครับดังนั้นอันนี้ด้วยเนี่ยนะด้านบนเนี่ยนะครับเราจะเพิ่มตรงนี้เข้าไปเราจะเพิ่ม4รายการนี้เข้าไปนะครับ4รายการนี้เข้าไปนะก็มันวางได้เลยนะมันวางได้เลยนะครับพอเสร็จปุ๊บ
นะครับอันนี้คือ security ใช่ไหมคุณก็คอมเมนต์เหมือนเดิมเลย sharp security อัปเดตนะครับเรียบร้อยเซฟเรียบร้อยนะครับพอเสร็จคุณก็นะมันจะได้อยู่ข้างบน apt get update นะครับในคำสั่ง apt get update ก็จะเห็นว่าพอมันไปเช็ค repository ใหม่มันก็จะรู้แล้วนะมา bookworm นะครับเวอร์ชัน8ต่อมาคำสั่งที่จะต้องใช้ก็คือ apt get ใช่ไหมครับ dit นี่นะ upgrade เหมือนคำสั่งเมื่อกี้เลยเดี๋ยวน่าจะคำสั่งผิดได้พิมพ์ผิดได้ apt get เอาใหม่นะ dist ขีด upgrade ผิดตรงไหนเมื่อกี้อ๋อตัว r หาย ขีด y เหมือนเดิมนะครับปุ๊บก็รันคำสั่งนะในแง่ของการทำงานจริงก็อย่างที่พี่ลักษ์บอกนะครับทำด้วยความรอบคอบใจเย็นก่อนทำอะไรก็ตามแบ็กอัพก่อนนะครับก่อนทำอะไรก็ตามปิด virtual machine นั้นๆนะอย่าเปิดนะมันอาจจะเกิดการ corrupt หรือเกิดมีปัญหาได้นะครับซึ่งคำสั่ง PVE 7 to 8มันก็ช่วยในการที่จะ verify เช็คว่าพร้อมหรือยังที่จะอัปเกรดนั่นเองความรู้ที่ให้ตรงนี้ก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์และแอดวานซ์นะครับถ้าจะทำจริงแนะนำว่าควรจะจำลองสถานการณ์ก่อนก็ดีนะครับแล้วก็ชัวร์เรื่องการแบ็กอัพเสร็จแล้วรีสโตร์มันกลับมาได้เป็นปกตินะครับขึ้นมาก็กด enter ไปเลยนะครับอันนี้ก็ enter ได้เลยนะเขาบอกว่า restart service during packing ใช่ไม่ต้องถามนะเพราะว่าเราแพลนดาวน์ไทม์อยู่แล้วนะครับนะก็คำแนะนำจากพี่ลักษ์ก็คือว่าเมื่อคุณเป็นคนที่ดูแลพ็อกม็อกนะครับพ็อกม็อกเองแน่นอนว่ามันเป็น tools ที่มีคอมมานด์และมี GUI นะ GUI เองเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน6จุดกว่าจนถึงเวอร์ชัน8เนี่ยบอกเลยว่ามันโคตรพัฒนาแล้วมันดีมันเนียนมันสมูทมากคนที่ดูแลและใช้งานแทบจะไม่ต้องทำอะไรในเชิงคอมมานด์แล้วคุณแทบจะสามารถใช้ GUI ได้หมดเลยนะครับอาจจะมีแค่บางส่วนเชิงลึกๆเท่านั้นแหละแต่แน่นอนอย่างไรก็ตามนะกับการที่คุณจะใช้งานแล้วคุณเก่งเป็นโปรเฟชชั่นอลคุณก็ต้องทดลองบ่อยๆจำลองสถานการณ์บ่อยๆนะครับพอคุณเข้าใจอย่างดีแทบจะไม่มีปัญหาเลยปัญหาของคนดูแลระบบต่างๆจำนวนมากคือไม่เข้าใจอย่างแท้จริงอันที่2ไม่เข้าใจไม่พอมั่วอีกต่างหากนะครับดังนั้นในคนที่เป็น System Engineer ของระบบพวกนี้นะ Virtualization หรืออะไรก็ตามหรือดูแม้กระทั่งดูอะไรที่สำคัญขององค์กรเนี่ยต้องไม่มั่วต้องเป็นไม่ใช่ไอ้คนนี้ทำอะไรก็ตามแบบมั่วซั่วนะครับอยากทดลองอะไรก็ทำอยู่ๆก็ทำไอ้คนแบบนี้เนี่ยต้องเอาเตะมันไปอยู่ที่ไหนสักที่นึงที่อย่าไปแตะอะไรที่มันอันตรายนะครับ เข้าใจผมใช่ไหมคนที่ไม่คู่ควรต้องห้ามแตะระบบคนที่คู่ควรแตะได้นะครับ
ผู้บริหารหรือเมเนเจอร์ด้านระบบเนี่ยก็ต้องแจกแจงสิทธิ์ต่างๆคนนี้เป็นลีดอย่างเดียวมันก็ต้องเป็นลีดอย่างเดียวนะไม่ใช่ว่าให้พาสเวิร์ดมันขั้นสูงเลยนะอันนี้ลำบากแล้วจะเห็นว่ามันเซตติ้งอัพเยอะมากเลยนะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับทำไงต่อฮะ process trigger PVE HA 4.0.3 อันนี้เรารีบูตระบบก่อนเช่นเคยรีบูตระบบก่อนนะครับมันก็จะ disconnection ไปนะก็รอให้มันรีเฟรชอย่างนี้แหละสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็รีบูตเสร็จแล้วนะครับมันก็รีบูตเสร็จแล้วก็กำลัง initial start service พวกเราเห็นอะไรไหมครับพวกเราเห็นอะไรไหมฮะนี่ฮะเวอร์ชัน 8.1.3 8.1.3 นะเอาให้ตัวโตๆหน่อยดินะเนี่ย 8.1.3 จากเวอร์ชัน 7.4-3 เป็นเวอร์ชัน 7.4-17 แล้วก็อัปเกรดอีกครั้งหนึ่งเป็นเวอร์ชัน 8.1.3 Latest ตอนนี้คือวันที่ 14 ธันวาคม 2566 หรือ 2023 นะอันนี้ใหญ่ไปนะเดี๋ยวกลับลงมากันนะครับนะจะสังเกตว่าพออัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วอันนี้ยังอยู่ไหมอยู่ VM Guest ยังอยู่นะครับ VM Guest ยังอยู่สตาร์ทได้ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนซิว่าตอนนั้นไปทำไว้ใน HA นะตอนนั้นมันมีติ๊ก HA นะในเวอร์ชัน 7.3.4 มันมี HA ติ๊กไว้มันแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะจริงไม่แตกต่างคุณต้องมาที่ตรง Data Center นะพี่รักคลิกผิดที่นะอันนี้มันสเตตัสมันอาจจะติ้งต้องอยู่นะเปลี่ยนเป็น start นะครับมันจะ starting นะถ้ามัน stop อยู่เนี่ยนะครับก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครั้งแรกอาจจะต้องเปลี่ยนอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะทำการ start อัตโนมัติพอครั้งต่อไป proc reboot มันก็ไม่มีปัญหาละนะครับหลังจากที่เราอัปเกรดเวอร์ชัน 7 เป็นเวอร์ชัน 8 จุดกว่าก็เห็นได้ชัดว่านะ VM Gate ต่างๆที่เรามีอยู่ตั้งแต่เวอร์ชัน 7.4 นะมันก็ยังอยู่นะครับมันก็ยังคงอยู่และใช้งานได้เป็นปกติวิธีการตรวจเช็คก็เห็นชัดเจนว่าเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับดู summary บนโน้ตคุณก็จะเห็นว่ามันก็เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ Linux 6.5 แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มันก็เป็น PVE Manager เวอร์ชันใหม่เวอร์ชันนี้ PVE Manager เวอร์ชัน 8.1.3 ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่า Lab Hand On ที่เราทำกันแบบสดๆนี่แหละนะทำให้ดูแบบสดๆนะอันนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อวิดีโอเลยถ้าทำไม่ได้ก็แค่ทำไม่ได้นะพี่รักไม่ได้หน้าแตกอะไรนะครับเป็นแลบสดหวังว่ามันจะเป็นแนวทางในการให้พวกเราเนี่ยเอาไปใช้ว่าถ้าจะอัปเกรดยังไงเห็นไหมขั้นตอนมันมีประมาณไหนแต่ละสเต็ปมันเป็นยังไงนะครับก็เนี่ยทำให้ดูแหละน่าจะกระจ่างนะก็ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับมันช่วยชีวิตคุณได้ก็กดไลค์ช่อง Tech Adopt กด Subscribe ช่อง Tech Adopt และถ้าคุณรู้สึกว่าพี่รักทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็กดจอย Member นะครับคุณจะจ่ายแบบสาวกแฟนพันธุ์แท้หรือ VVIP ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วก็ขอให้ได้บุญกุศลในฐานะที่เราทำวิทยาทานร่วมกันคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ